ดูของดีคนหนังเขากินกันต้นตำรับอ่ะซอสพริกนั่นมันซอสพริกหวานไปน่าใส่ซอสพริกนี่ดูของดีคนหนังเขากินกัน ราดหน้า หมดเลย ราดหน้าใส่ซอสพริกเนี่ยนะ ใช่